หมวกกันน็อกปกป้องหัวเราได้อย่างไรและหมวกกันน็อกมอเตอร์ไซค์แตกต่างกับหมวกกันน็อกแข่งรถยนต์ยังไงวันนี้เราจะพามาดูกันครับเทคโนโลยีและการผลิตดีเทลต่างๆของหมวกกันน็อกมีอะไรบ้างวัสดุที่นำมาใช้คืออะไรและทำไมหมวกกันน็อกต้องแบ่งเป็นหลายๆประเภทเรามาชมกันครับก่อนที่จะเลือกใช้งานกันแบบผิดประเภทนะครับเราจะพาชมวิธีการผลิตกันก่อนหมวกกันน็อกที่เราเห็นกันนั้นจะแบ่งเป็น3ชั้นนั่นก็คือเปลือกหมวกหรือว่า outer shell การผลิตนะครับจะผลิตโดยการขึ้นรูปตามวัสดุที่ต้องการใช้เช่นพลาสติกก็จะเป็นพลาสติกที่พิมพ์ออกมาจากโมโดยใช้เครื่องจักรเพื่อความรวดเร็วและประหยัดต้นทุนจากนั้นจะมีการเก็บงานเพื่อเก็บรอยต่อตามแม่พิมพ์นะครับของพลาสติกให้ดูเรียบร้อยสวยงามถ้าเป็นงานไฟเบอร์ต้องมีการขึ้นรูปและมีการเรียงเลเยอร์ของเส้นใยไฟเบอร์ตามที่ผู้ผลิตออกแบบมานะครับและมีการอบนะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงตามกระบวนการผลิตไฟเบอร์เมื่อขึ้นรูปเสร็จแล้วจะมีการตัดแต่งเพื่อความสวยงามและเรียบร้อยนะครับซึ่งอาจจะมีการใช้ทั้งหุ่นยนต์หรือใช้เป็นงานฝีมือจากแรงงานก็ขึ้นอยู่กับลักษณะการออกแบบของหมวกรุ่นนั้นๆในหมวกเกรดดีๆนะครับจะมีการเช็คคุณสมบัติว่าตรงกับสเปคที่ต้องการไหมในทุกๆใบนะครับเมื่อมีการตัดแต่งแล้วจึงพ่นสีรองพื้นและมีการขัดเก็บรอยมีการตรวจสอบอีกครั้งนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าพื้นผิวของหมวกนั้นมีความเรียบดีไม่ส่งผลต่อการทำสีในขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากนั้นจะเป็นการทำลวดลายนะครับมีทั้งแบบสติกเกอร์นะครับและแบบแอร์บัตในบางรุ่นและบางยี่ห้อและปิดท้ายด้วยแลกเกอร์เคลือบทับซึ่งลายที่ทำออกมาบางลายจะผลิตเป็นลิมิเต็ดทำให้มีราคามือ2พุ่งแซงราคามือ1ไปได้เลยครับเปลือกหมวกเป็นส่วนที่เรามองเห็นจากภายนอกนะครับมีหน้าที่รับแรงกระแทกโดยตรงนะครับเมื่อเกิดการปะทะต้องมีความแข็งแรงแต่น้ำหนักต้องไม่มากจนเกินไปเปลือกหมวกมีหลายวัสดุแต่ละแบบมีข้อดีข้อเสียยังไงมาฟังกันนะครับแบบพลาสติก ABSจะเป็นวัสดุพลาสติกผสมนะครับที่มีความแข็งแรงในระดับปานกลางนิยมใช้ในหมวกกันน็อกรุ่นเริ่มต้นโพลีคาร์บอเนตนะครับมีความแข็งแรงยืดหยุ่นได้ดีทนต่อการกระแทกได้สูงใช้ในหมวกระดับปานกลางถึงสูงนะครับ3ไฟเบอร์การ์ดเป็นวัสดุผสมไฟเบอร์และเรซินน้ำหนักเบาทนแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีนะครับเหมาะกับใช้ในงานสนามแข่ง4นะครับคาร์บอนไฟเบอร์เป็นวัสดุระดับพรีเมียมนะครับน้ำหนักเบามีความแข็งแรงสูงจะเจอในหมวกไฮเอนด์สำหรับนักแข่งมืออาชีพชั้นที่2นะครับชั้นซับแรงหรือ Impact Absorption Layer ชั้นซับแรงนะครับที่ซ่อนอยู่ภายในหมวกกันน็อกแม้จะมองไม่เห็นแต่เป็นส่วนที่มีบทบาทสำคัญในการดูดซับแรงกระแทกเพราะถ้าแรงปะทะสามารถถ่ายทอดจากเปลือกนอกได้มายันหัวของเราได้โดยตรงก็อาจจะทำให้หัวของเรารับแรงกระแทกแบบเต็มๆอยู่ดีซึ่งวัสดุที่นำมาใช้นะครับก็จะมี2แบบนั่นก็คือโฟมแบบ EPS นะครับและโฟมหล่อแบบหลายชั้นโดยโฟมนะครับจะถูกหล่อออกมาจากแม่พิมพ์ให้มีขนาดพอดีกับเปลือกนอกนะครับและนำมาติดตั้งเข้ากับหมวกชั้นนอกนั่นเองชั้นที่3นะครับก็คือชั้นซับในชั้นนี้จะมีโอกาสสัมผัสกับหัวของเราโดยตรงโดยทำจากโฟมอ่อนหรือว่าผ้านิ่มๆที่เน้นระบายอากาศนะครับเพื่อมีการกระชับในการสวมใส่และสวมหมวกได้พอดีกับหัวของเราจากนั้นนะครับจะเป็นการใส่ส่วนประกอบต่างๆเข้าไปเช่นชิวหน้านะครับที่มีให้เลือกใช้กันหลายแบบทั้งแบบใสแบบกันแดดแบบประหลอดหรือแบบสีสันต่างๆปุ่มเปิดปิดช่องลมอุปกรณ์ยกคางหมวกในรุ่นที่เปิดคางหมวกได้นะครับซึ่งหมวกกันน็อกเมื่อผลิตเสร็จแล้วจะต้องทำการทดสอบมาตรฐานเช่นกันนะครับโดยมาตรฐานจะมีดังนี้นะครับ1. ย่อมาจาก Department of Transportation หรือกระทรวงคมนาคมของสหรัฐอเมริกาซึ่งกำหนดมาตรฐานความปลอดภัยของหมวกกันน็อกที่จำหน่ายในสหรัฐอเมริกาโดยมาตรฐาน นะครับมุ่งเน้นเรื่องความสามารถในการปกป้องศีรษะจากอุบัติเหตุอย่างมีประสิทธิภาพซึ่งมีการทดสอบหลายรูปแบบเช่นความทนต่อการกระแทกการเจาะทะลุความแข็งแรงของสายรัดคางความเบี่ยงเบนของวิสัยทัศน์และการทดสอบแรงบีบอัดนะครับนะครับกำหนดให้ผู้ผลิตเป็นฝ่ายทดสอบเองและมีการสุ่มตรวจภายหลังหากไม่ได้ผลตามที่อ้างนะครับก็จะมีบทลงโทษตามมาตรฐาน ECE นะครับหรือว่า Economic Commission for Europe เป็นมาตรฐานที่ใช้กันอย่างแพร่หลายที่สุดในทวีปยุโรปและประเทศอื่นๆนะครับที่ยอมรับมาตรฐานสากลเช่นญี่ปุ่นออสเตรเลียและบางประเทศในเอเชียนะครับเป็นมาตรฐานที่มีการควบคุมคุณภาพอย่างเข้มงวดต้องผ่านการทดสอบโดยหน่วยงานภายนอกไม่ใช่ระบบรองรับของตัวเองนะครับเหมือนเน้นการป้องกันในสถานการณ์จริงที่หลากหลายเช่นการกระแทกหลายมุมและการกระแทกแบบหมุนและทำไมมาตรฐาน ECE ถึงได้รับการยอมรับนะครับเพราะว่ามีการทดสอบที่หลากหลายรูปแบบรองรับสถานการณ์ที่ใกล้เคียงกับอุบัติเหตุจริงมีความเข้มงวดนะครับและใช้หน่วยงานอิสระในการตรวจสอบคุณภาพและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับคือมาตรฐานมอก.ของไทย
นั่นเองเป็นการทดสอบแนวทางเดียวกับดอทกันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าไม่ต้องห่วงสำหรับเรื่องความปลอดภัยนะครับแต่ละมาตรฐานก็จะมีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือความปลอดภัยของผู้ใช้งานนะครับแต่ไม่ว่าหมวกจะดีแค่ไหนนะครับถ้าเกิดการกระแทกที่ส่วนอื่นของร่างกายยังไงก็เกิดการบาดเจ็บได้ครับนอกจากจะเลือกอุปกรณ์การขับขี่ที่ได้มาตรฐานแล้วสติก็เป็นสิ่งสำคัญในการขับขี่และนอกจากหมวกมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับเชื่อว่ามีคนหลายคนสงสัยนะครับว่าหมวกกันน็อกที่นักแข่งรถยนต์เขาใช้กันมันเหมือนกับของมอเตอร์ไซค์ไหมนะครับมาเริ่มกันนะครับโดยหมวกของรถยนต์ที่ใช้สำหรับการแข่งขันดูภายนอกอาจจะคล้ายกับหมวกกันน็อกของมอเตอร์ไซค์นะครับแต่การออกแบบจะแตกต่างกันเริ่มตั้งแต่หมวกกันน็อกรถยนต์จะมีหมุดสำหรับใส่ฮานอุปกรณ์ความปลอดภัยที่ใช้ควบคู่กับหมวกกันน็อกนะครับฮานจะช่วยล้างศีรษะไว้ไม่ให้พุ่งไปด้านหน้าหรือตามแรงปะทะเมื่อเกิดอุบัติเหตุอีกทั้งยังช่วยลดอาการบาดเจ็บและกระดูกคอเคลื่อนได้อีกด้วยนะครับซึ่งตัวฮานเองนะครับก็ต้องผ่านมาตรฐานจาก FIA Standard เหมือนกันหมวกกันน็อกมอเตอร์ไซค์นะครับต้องป้องกันแรงกระแทกจากการชนโดยที่ไม่มีโครงสร้างรอบตัวและต้องป้องกันฝุ่นและฝนได้นะครับแต่หมวกกันน็อกที่ใช้บนรถยนต์นะครับต้องออกแบบให้ป้องกันการกระแทกกับอุปกรณ์บนรถเป็นหลักเช่นโลเคสและต้องเผื่อเหตุการณ์ฉุกเฉินในกรณีไฟไหม้ด้วยในด้านโครงสร้างและวัสดุหมวกมอเตอร์ไซค์จะใช้วัสดุที่มีน้ำหนักเบาและมีชั้นรับแรงกระแทกรองรับการล้มในมุมต่างๆนะครับแต่ในหมวกรถยนต์มักใช้คาร์บอนไฟเบอร์และมีชั้นป้องกันไฟในกรณีไฟลุกไหม้ห้องคนขับนะครับน้ำหนักของหมวกกันน็อกมอเตอร์ไซค์จะเบากว่าเพราะต้องการความคล่องตัวส่วนของรถยนต์จะมีน้ำหนักที่มากกว่าเพราะต้องมีชั้นกันไฟด้วยโดยหมวกกันน็อกของรถยนต์นะครับจะมีออปชั่นเสริมเช่นท่อระบายอากาศสำหรับระบายความร้อนมีช่องน้ำและช่องสำหรับอุปกรณ์สื่อสารราคาของหมวกรถยนต์จะแพงกว่านะครับเพราะต้องผ่านมาตรฐาน FIA ซึ่งการออกแบบจะซับซ้อนกว่าหมวกกันน็อกมอเตอร์ไซค์ครับและในวันนี้นะครับเราจะมาบอกข้อมูลที่หลายๆคนอาจจะยังไม่ได้ทราบนะครับโดยหมวกกันน็อกนะครับจะมีอายุการใช้งานอยู่ที่ 3-5 ปีเพราะวัสดุซับแรงกระแทกอาจจะเสื่อมสภาพและเปลือกนอกอาจจะเสื่อมสภาพตามการใช้งานได้ครับหมวกกันน็อกควรใส่ให้พอดีเพราะสำคัญมากถ้าแน่นเกินไปอาจจะทำให้ปวดหัวได้นะครับและถ้าหลวมเกินไปอาจจะทำให้หลุดตอนเกิดอุบัติเหตุและจริงๆแล้วเราควรจะเปลี่ยนหมวกกันน็อกทุกครั้งที่เกิดอุบัติเหตุกับศีรษะเรานะครับเพราะบางทีโครงสร้างหมวกอาจจะพังไปแล้วแต่เราไม่เห็นนั่นเองไม่ควรเจาะหรือดัดแปลงหมวกกันน็อกนะครับเพราะว่าความแข็งแรงทางโครงสร้างอาจจะหายไปได้ครับหวังว่าจะได้รับความรู้กันไปแน่ๆสำหรับคลิปนี้เลยนะครับและเป็นประโยชน์กับทุกคนที่ต้องการใช้หมวกกันน็อกและสิ่งที่สำคัญไม่แพ้ความปลอดภัยเลยนะครับนั่นก็คือสตินะครับผมเวลาทั้งขับมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ช่วยลดอุบัติเหตุได้แน่นอนครับสำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้เราด้วยนะครับสวัสดีครับ